การที่มีแผนครับจิ้มแผนที่เลยฮะว่าเฮ้ยเราจะไปไหนดีแล้วเราก็ลุยไปเลยว่ามันคือเสน่ห์นะฮะเราจะได้ค้นพบกับสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอนะครับเสร็จจากตัวบ่อน้ำร้อนแล้วครับพ่อเราก็จะเดินทางไปไหนต่อครับเดี๋ยวเราจะไปลุยแก่งตะโคบิแก่งเลยนะแก่งตะโคบิแก่งตะโคบิแปลว่าอะไรครับหรือมันเป็นชื่อที่เขาเรียกกันมาอยู่แล้วมันเป็นสายน้ำที่อยู่บริเวณที่ต้นมะม่วงครับมะม่วงตะโคบินี่มันเป็นชื่อมะม่วงต้นมะม่วงของภาษากะเหรี่ยงตะโคบิแล้วเลยไปนี้มันจะมีถ้ำเขาเรียกคือถ้ำตะโคบิเนี่ยมีต้นมะม่วงอยู่พันหนึ่งจะแปลกมากเขาก็เรียกว่าถ้ำตะโคบินี่แหละก็เลยบริเวณแก่งนี่ก็อยู่บริเวณเดียวกันก็เรียกว่าแก่งตะโคบิจุดไคลแม็กซ์คือการลงแก่งใช่ไหมครับพ่อจะลงแก่งเลยที่อันนี้แหละก็ไม่ร้ายแรงเลยลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับแล้วลงแล้วลงไปแล้วโอ้โหตรงนี้จะเป็นเส้นที่แบบคดเคี้ยวหน่อยก็นิดหน่อยนะมาก็ได้บรรยากาศมาลงแก่งมาเนี่ยปั๊บถือว่าเป็นอีกหนึ่งไคลแม็กซ์นะครับที่ลงแก่งมาเมื่อกี้นี้แก่งคุบิแล้วเราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับพ่อนะครับจากการที่เราล่องแก่งมาดูน้ำตกนะครับสายลุ้งนะครับมีเรียกว่าพันไม้แล้วก็ความสวยงามทางธรรมชาติเส้นทางก็โอ้โหสุดยอดเลยใช้เวลา3 ชั่วโมงเราก็ออกสตาร์ทมาช่วง9 โมงเนาะครึ่งวันแรกแล้วก็ไปบ่อน้ำร้อนนะครับไปแช่สบายๆแล้วก็เดินทางมาพักที่ไหนครับตอนนี้เราพักกันอยู่ที่ทำงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผ่าเลือดเนี่ยตรงนี้ก็บอกว่าผ่าเลือดคือจะเป็นจุดครึ่งวันเนี่ยจะเป็นจุดที่ก่อนที่จะเดินทางไปน้ำตกทีลอซูทุกครั้งที่หลายๆคนที่มาที่นี่แต่มันน่าแปลกใจคือเวลาไปไหนมาไหนเวลาเข้ากล่องเนี่ยมันจะเป็นโฟมเป็นอะไรเงี้ยทำไมเลือกใช้เป็นกล่องพลาสติกที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ตรงนี้ใช่ไหมก็เป็นนโยบายของชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอนุรักษ์อุ้มผางนะฮะได้ร่วมกับผู้ประกอบการว่าเราจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมจะไม่ให้ใช้กล่องโฟมนะสะอาดมากินกลางวันที่ในที่นี้นะฮะก็ให้ช่วยกันซื้อกล่องเนี่ยพลาสติกเงี้ยสามารถนำมากินแล้วก็เก็บกลับบ้านไปใช้ใหม่ได้แล้วก็จะช่วยลดเรื่องกล่องโฟมขยะอะไรเงี้ยลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นมากับเรื่องของเข้ามาเขตรักษาพันธุ์ป่าไม้ด้วยฮะแล้วก็ตอนเราล่องแก่งมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นขยะไม่เห็นเลยน้อยมากครับอันนี้เราก็ช่วยกันรักษานี่แหละอนุรักษ์กันไว้นะฮะเพื่อเป็นมรดกของชาติเรานี่แหละก็คนละไม้ละมือนะฮะก็ช่วยกันรักษาไอ้เรื่องขยะเก็บขยะกลับบ้านกันดีกว่ามาเที่ยวนะเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเราก็เลยครึ่งเส้นทางครับที่จะไปน้ำตกทีลอซูใช่นะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยนี่อันนี้เดี๋ยวเห็นความสวยงามแน่นอนแล้วก็เส้นทางอาจจะไม่ได้ดีนักอาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็คุ้มแน่นอนกับการเดินทางได้เลยครับเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวเพิ่มพลังกันก่อนครับทานก่อนทานเลยครับทานกันเลยนะครับเดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อกับน้ำตกทีลอซูที่หลายคนอยากเห็นความสวยงามครับมาครับพ่อดูครับกินเลยครับผมกินก่อนยอดบอกตรงว่าทางที่เราหดมากเลยนะครับเราจะเดินทางไปน้ำตกทีลอซูได้ไอ้ที่มันทรหดคือมันอยู่บนหลังคาด้วยครับ
นับสนุนการเดินทางโดยน้ำดื่มสิง บีอิง